สืบเนื่องจากมีแฟนคลับช่องมิตรชนท่านหนึ่งสอบถามมาว่าฝักแบบเนี้ยที่ส่งรูปมาให้เนี่ยเพาะได้ไหมเรียกว่าพอดูช่องมิตรชนแล้วของอาจจะขึ้นอยากจะทำเองขึ้นมาก็เลยส่งภาพมาสอบถามมิตรชนต้องตอบอย่างนี้ครับวันนี้มาทำความเข้าใจเกี่ยวกับฝักกล้วยไม้กันก็สืบเนื่องจากที่แฟนช่องมิตรชนนะครับได้ส่งรูปนะฝักของกล้วยไม้สอบถามมิตรชนว่าสภาพแบบเนี้ยคล้ายๆแบบนี้เดี๋ยวขึ้นรูปไปที่มุมจออันนี้เป็นตัวอย่างฝักกล้วยไม้ที่มันแห้งแล้วนะเรียกว่ามันเกินอายุการที่เราจะเอาไปเพาะแล้วเขาถามมิตรชนว่าถ้าสภาพฝักเป็นแบบเนี้ยจะส่งมาเพาะหรือจะเพาะได้ไหมนะมิตรชนตอบอย่างนี้นะโดยธรรมชาติของฝักกล้วยไม้ฮะเวลาที่เขาอยู่ในป่านะมิตรเด็ดให้ดูนะนี่เด็ดออกมาแล้วนะแกะให้ดูเลยเนี่ยเมล็ดเขาจะเป็นสีน้ำตาลแบบนี้นะเป็นผงถ้ามันแห้งก็จะปลิวไปนะขึ้นเองได้ในสภาวะที่เหมาะสมคำว่าสภาวะที่เหมาะสมก็หมายความว่ามันปลิวไปอยู่ตรงไหนปั๊บเนี่ยถ้ามันอุณหภูมิความชื้นแสงสว่างไม่เหมาะสมมันก็ไม่ขึ้นนะนั่นเป็นการขยายพันธุ์ตามธรรมชาติถ้าฝักเป็นขนาดนี้แล้วนะแห้งจนแตกเลยนะแต่ถ้ายังไม่แตกแบบนี้ก็เอามาเข้าห้องแลบได้เพาะได้นะครับตอบอย่างนี้แล้วการเพาะเมล็ดกล้วยไม้เนี่ยที่มีชนสาธิตให้ดูก็คือใช้สารเคมีนะคำนวณสารในปริมาณที่ถูกต้องเป็นสูตรอาหารชนิดต่างๆนะก็สามารถเอามาเพาะได้ในสภาวะที่ปลอดเชื้อนะคำว่าปลอดเชื้อก็หมายความว่าในขวดเพาะของเราเนี่ยเราจะนึ่งฆ่าเชื้อจนไม่มีเชื้อโรคหรือสิ่งมีชีวิตใดๆอยู่เลยซึ่งจะไปรบกวนกับการงอกของเมล็ดกล้วยไม้นะทีนี้การได้มาซึ่งฝักเนี่ยก็จะมีอยู่2ลักษณะคือเขาติดเองกล้วยไม้บางชนิดฮะติดฝักเองเวลาอยู่ในป่าในเขาเวลาเราเดินไปเจอกล้วยไม้เนี่ยมันจะมีฝักติดอยู่แต่ปัญหาคือเวลาที่เราจะเอามาเพาะเนี่ยบางครั้งมันไม่คุ้มเพราะว่าถ้าไม่ได้ซีเรียสอะไรเป็นกล้วยไม้ป่าไปปลูกเลี้ยงเพื่อความสบายใจได้แต่ถ้าเป็นเชิงธุรกิจเนี่ยเราไม่รู้ว่าสีสันมันเป็นยังไงลักษณะดอกมันเป็นยังไงสายพันธุ์เดียวกันเนี่ยแต่ว่าลักษณะดอกจะแตกต่างกันออกไปดังนั้นการที่จะเอามาเพาะเนี่ยบางทีก็ต้องคัดต้นที่สวยๆมาทำเหมือนกันอีกวิธีการหนึ่งครับก็คือในเรื่องของการผสมพันธุ์ก็คัดเลือกต้นที่มีคุณลักษณะที่ดีและกระโดดเด่นเช่นอย่างนี้เป็นช้างนะของคุณลุงบัญชาที่มิตรชนบอกเป็นช้างกระพื้นสีชมพูโอ้อยากได้มากนะก็มาทำการผสมพันธุ์แล้วก็รอวันเวลาที่จะเอาฝักเหล่านี้ไปเพาะตอบคำถามคุณพี่ครับว่าแล้วฝักอย่างไรล่ะที่จะเอาไปเพาะได้นะห่วงระยะเวลาของกล้วยไม้เวลาเราผสมพันธุ์เสร็จเรียบร้อยเนี่ยพอเราได้ฝักนะนี่ก็เหมือนกันผสมพันธุ์ไว้นะฮะพอเราได้ฝักเนี่ยฝักลักษณะฝักกล้วยไม้จะเป็นเช่นนี้แต่ละสายพันธุ์แต่ละชนิดก็ลักษณะฝักจะไม่เหมือนกันแตกต่างกันออกไปนะเช่นตระกูลช้างฝักก็จะเป็นแบบเนี้ยนะนี่แต่ถ้าเป็นพวกแวนด้าลักษณะฝักก็จะแตกต่างกันออกไปนะเข็มก็จะแตกต่างกันออกไปนะเดี๋ยวพี่ชนขึ้นรูปไว้ที่มุมจอว่าฝักของสายพันธุ์ไหนเป็นอย่างไรกันบ้างนะเป็นตัวอย่างนะครับทีนี้อายุของฝักที่จะเอามาเพาะได้เนี่ยสูตรของกล้วยไม้การเพาะแต่ละสูตรเนี่ยก็จะแตกต่างกันออกไปเหมือนกันนะบางสายพันธุ์สามารถเฉพาะได้ตั้งแต่2 เดือนถึง3 เดือนเนี่ยนะเอาเป็นว่า3 เดือนขั้นต่ำนะเช่นพวกหวายนะอันเนี้ยฝักสามารถจะเอาไปเพาะได้อย่างรวดเร็วเลยกล้วยไม้ดินบางชนิดเนี่ย2-3 เดือนเนี่ยเอาไปเพาะได้แล้วนะและอย่างเราก็ต้องหมั่นคอยสังเกตเดินมาดูว่าฝักเนี่ยมันเริ่มเหลืองไหมบางทีเนี่ยเราผสมพันธุ์เองเนี่ยบางทีมันไม่ได้ตรงไปตรงมาไม่ได้เอาช้างเข้าช้างแต่เอาไม้หลากหลายสายพันธุ์เพราะต้องการอยากจะได้ของแปลกยกตัวอย่างต้นนี้ครับนี่มิตรชนผสมพันธุ์เอาไว้นะนี่ก็ฝักเนี่ยเริ่มเหลืองแล้วไอ้อย่างเงี้ย
ต้องถ้าเราทำได้ด้วยตัวเองได้เปรียบครับเราก็ต้องรีบเอาเข้าไปเพาะซะก่อนเพราะว่าวัดดวงกันไปเลยนะแต่ถ้าเป็นไม้ที่ไม่ได้พิเรนไม่ได้ผสมพันธุ์แปลกๆอะไรมากมายนักนะเราก็มีกำหนดระยะเวลาดังนี้ครับกล้วยไม้ดินแล้วก็กล้วยไม้หวายชนิดต่างๆอันนี้ใช้ระยะเวลาการถือฝักอยู่ที่ประมาณ2เดือนก็สามารถจะนำไปเพาะได้นะอีกกลุ่มหนึ่งครับเป็นพวกกล้วยไม้ฟาแลนด์หรือว่าแวนด้านะพวกนี้ก็จะใช้เวลานานขึ้นมาหน่อยครับประมาณ3เดือนนะก็เปิดฝักเพาะได้แล้วนะครับส่วนกล้วยไม้กลุ่มใหญ่ครับที่มีอายุฝักอยู่ที่4-5 เดือนนำมาเพาะได้ก็ได้แก่กล้วยไม้พวกสกุลเข็มนะสกุลช้างนะครับพวกสกุลแมลงปอนะรองเท้านาลีสกุลแคทเทอริยาสกุลแกมมาโตฟิลัมแล้วก็พวกออนทิเดียมต่างๆพวกนี้ก็โดยหลักๆแล้วก็จะ 4-5 เดือนนะนอกจากนั้นแล้วก็จะเป็นพวกกล้วยไม้ป่าชนิดต่างๆที่เก็บฝักมาจากธรรมชาติเนี่ยอายุฝักประมาณ 3-4 เดือนก็สามารถจะนำมาเพาะได้นะซึ่งปัจจุบันเนี่ยมิตรชนก็มีอาหารกล้วยไม้สำเร็จรูปสำหรับนำไปเพาะไปปลูกไปเลี้ยงกันสำหรับคนที่ชอบอะไรท้าทายด้วยตนเองครับก็สามารถเพาะได้หลายสกุลครับคลิปนี้นะฮะมิตรชนก็มาพูดถึงเรื่องฝักของกล้วยไม้เอาเป็นว่าสำหรับคนที่สนอกสนใจนะอยากจะเรียนรู้หรืออยากจะเพาะกล้วยไม้เองได้ติดตามช่องมิตรชน Channel ครับเปิดเผยสอนเทคนิคแนะนำชี้แนะนะเกี่ยวกับเรื่องของการปลูกเลี้ยงกล้วยไม้เพาะกล้วยไม้ครบวงจรนะครับก็หวังว่าคงจะมีประโยชน์กับแฟนๆช่องมิสเตอร์ชนนะครับพบกันใหม่ EP หน้าครับสวัสดีครับครับสำหรับท่านใดที่มีความสนอกสนใจเกี่ยวกับเรื่องของการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์โดยการปลูกเลี้ยงเพาะเลี้ยงกล้วยไม้ด้วยตนเองนะครับมิสเตอร์ชนก็มีความรู้เล็กๆน้อยๆทำเป็นเรียกว่าคลิปนะแต่ละตอนเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของการเพาะกล้วยไม้ติดตามได้ทางช่องมิตรชน Channel ครับตอนนี้ก็จะเป็นในเรื่องของฝักกล้วยไม้แล้วก็จะทำเผยแพร่ครบวงจรไปเลยนะครับเพื่อให้แฟนๆที่สนอกสนใจด้านนี้ทำได้ทำเป็นเพาะกล้วยไม้เป็นเห็นรายได้ครับสวัสดีครับ